คือที่แน่ๆคือหลิงต้องมีอาวุธพกตัวแน่นอนเพื่อที่จะพริกไทยอะไรอย่าง เพื่อ งี้ใช่ ที่ ไหม จะเพื่อที่จะให้เขาไม่เข้ามาทำร้ายเราได้ค่ะใช่คือ โอ้ยคุณผู้ชมคะวันนี้เจ๊ไฝมีเรื่องที่ฟังแล้วขนลุกกันทั้งวงการเมื่อหลิงหลิงคองถึงกับยอมรับต่อหน้าสื่อว่าตอนนั้นคิดเลยว่าในกระเป๋ามีอะไรที่ใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวได้บ้างฟังไม่ผิดค่ะจากงานแฟนมิทติ้งสุดอบอุ่นกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทำเอานักแสดงสาวระดับท็อปต้องหวาดกลัวถึงความปลอดภัยของตัวเองเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมคนคนหนึ่งถึงต้องมองหาของในกระเป๋าไว้สู้คนแปลกหน้าและสิ่งที่ออมกรณพัฒน์พูดออกมาหลังได้ฟังเรื่องนี้ยิ่งทำให้หลายคนสะเทือนใจหนักกว่าเดิมเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ดราม่าแฟนคลับแต่กำลังกลายเป็นประเด็นใหญ่เรื่องสาแสงที่หลายคนมองว่ากำลังล้ำเส้นจนเกินไปถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลิงหลิงคองกันแน่อีกหนึ่งเรื่องเป็นซาแซงโหดมากตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะโหดมากของเจ๊ โหดมากๆจริงๆคือไม่คิดว่าตัวเองจะเจอขนาดนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่ระวังตัวมากขึ้นอ่ะใช่คือทุกวันนี้ก็อาจจะต้องพบสเปรย์พริกไทยดำอะไรเงี้ยใกล้เลยคือเขาทำงานกันแบบมืออาชีพต้องบอกว่าเขาเป็นมืออาชีพจริงๆเริ่มจากแบบการจริงๆหลิงสังเกตเขาตั้งแต่ก่อนเข้างานแล้วคือเขามีลักษณะที่แบบไม่เหมือนแฟนคลับเราแล้วทีนี้เขาก็ใช้แฟลชยิงเข้ามาหลิงก็เห็นแล้วเห็นรอบที่สองก็คือตอนที่ออกจากงานอ่ะหลิงจะลดหน้าต่างลงเพื่อที่จะบายบายแฟนคลับแล้วเขาก็พุ่งเข้ามาถ่ายรูปแล้วก็วิ่งออกไปเลยเพื่อที่จะตามหลิงไปอีกที่หนึ่งซึ่งกลุ่มนั้นนะมันเป็นกลุ่มที่แบบว่ามีประมาณ 4-5 คนค่ะทำงานต่อกันสมมุติบอกว่าเป็นขบวนการเหมือนตามกันเป็นท่อนๆแล้วเขาก็รู้ว่าเราไปที่ไหนต่อเพื่อที่จะรอแล้วก็รอที่นั้นพอเราทำธุระเสร็จออกมาเขาก็ถ่ายรูปมี2คนหลักๆที่แบบพุ่งเข้ามาถ่ายรูปอีก3คนก็คือเหมือนยืนเพื่อที่จะสมมุติเราไปทำอะไรเขาก็จะมีหลักฐานเขาก็จะแบบไม่ได้พุ่งเข้ามาขนาดนั้นจนถึงแบบขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พอหลิงขึ้นรถเขาก็พุ่งเข้ามาที่รถพุ่งมาถ่ายอะไรไม่รู้มันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันน่ากลัวมากแล้วหลิงก็รู้สึกว่าพฤติกรรมแบบนี้มันไม่โอเคหลิงรู้สึกไม่โอเคเลยอย่างมากก็เลยตัดสินใจที่จะโพสต์ลงโซเชียลเพราะหลิงก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเพราะหลิงก็ได้แต่ระวังให้ตัวเองมากขึ้นแล้วปรากฏว่าคนนั้นน่ะเขาเคยมางานหลิงเมื่อปีที่แล้วด้วยคือคนเดียวกันใส่ชุดแบบเดียวกันนี่แหละก็เลยรู้สึกว่าอย่างแรกก็คือต้องขอบคุณแฟนคลับที่คอยแบบเหมือนสังเกตว่าคนนี้คือมาจากที่มาที่ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันระวังมากขึ้นเรากลัวแล้วว่าเรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นเกิร์ลเลิฟที่มาแรงที่สุดคู่หนึ่งของวงการตอนนี้เลยค่ะสำหรับหลิงหลิงคองและออมกรณพัฒน์ล่าสุดทั้งคู่เพิ่งควงกันไปร่วมพิธีบวงสรวงซีรีส์เรื่องใหม่วาดฝันวันวิวาผลงานของผู้กำกับชื่อดังอย่างป้าแจ๋วยุทธนาที่จะเล่าเรื่องราวของคู่รักหญิงหลังแต่งงานซึ่งต้องเผชิญบททดสอบมากมายเพื่อพิสูจน์ความรักแต่แทนที่กระแสจะพูดถึงซีรีส์ใหม่เพียงอย่างเดียวสิ่งที่กลายเป็นประเด็นใหญ่กลับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับหลิงระหว่างเดินทางไปทำงานต่างประเทศพี่หลิงเคยเล่าว่าสังเกตเห็นคนกลุ่มหนึ่งตั้งแต่อยู่ในงานแล้วซึ่งพฤติกรรมดูผิดปกติแต่ตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้หลังจบงานกลุ่มคนดังกล่าวเริ่มขี่รถจักรยานยนต์ตามติดรถของพี่หลิงและทีมงานไม่ใช่แค่ตามธรรมดานะคะแต่เป็นการสะกดรอยตามไปถึงพื้นที่ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือสถานที่พักผ่อนเรียกได้ว่าตามติดแทบทุกฝีก้าวจุดที่น่ากลัวที่สุดเกิดขึ้นตอนอยู่ที่ร้านอาหารเมื่อมีคนวิ่งพุ่งเข้ามาหาพี่หลิงแบบกระทันหันระยะห่างไกลมากใกล้จนคนที่อยู่ด้วยต้องรีบยกมือขึ้นมาขวางเอาไว้ไม่อย่างนั้นอาจเกิดเหตุไม่คาดคิดก็ได้จริงๆอันนี้ก็ถือว่ารุนแรงมากสำหรับหลิงแล้วนะมันมีความแบบคือพอมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมันมีความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยความ privacy ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่เนื่องจากว่าสถานที่เกิดเหตุมันอยู่ต่างประเทศก็เลยไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรเขาได้ไหมต้องเพิ่มความระวังเพิ่ม
ก็จะมีอาวุธติดตัว แต่ว่าจริงๆเราอะมีการ์ดไปแล้ว มีการ์ดไปสองคนค่ะ เพื่อที่จะกันไว้เขาก็ช่วยกันแล้วก็ที่จีนเราก็มีคนกันให้เหมือนกัน ใช่เขาก็เลยแบบมาใกล้ชิดเรามากไม่ได้ เราจะต้องมีการเพิ่มการเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะเพื่อป้องกัน ก็เหมือนมีคุยกันไว้ว่าอาจจะต้องเพิ่มการ์ดแต่คือที่แน่ๆคือหลิงต้องมีอาวุธพกตัวแน่นอนเพื่อที่ ไปพลิกไทยอะไรอย่าง เพื่อ งี้ใช่ ที่ ไหม จะเพื่อที่จะให้เขาไม่เข้ามาทำร้ายเราได้ค่ะ ถึงจะต้องอาวุธ ใช่คือครั้งแรก อาวุธนี้ คือหลิงอ่ะครั้งแรกที่แบบว่าเฮ้ยเขาอยู่ข้างนอกเหรอเพราะว่าเขาจำได้คือเหมือนหลิงเมงเช่นไว้ แล้วพอเขาอยู่ข้างนอกอ่ะหลิงอ่ะหาอาวุธก่อนเลยว่าในกระเป๋าอ่ะมันมีอะไรบ้างหลิงก็เจอพัดลมอันหนึ่งที่แข็งๆก็เลย ภาพที่เขาได้ไปอ่ะนะก็คือหลิงถือพัดลมไว้ไม่ในหัวก็คือสมมติเขาเข้ามาหลิงจะต้องทุบหัวเขา คือคิดไปแล้ว คิดไว้วางแผนซ้อมไว้ในหัวแต่ว่าโชคดีที่เขาไม่มาเห็นบอกว่าวิ่งหนีจนเล็บ อันนั้นน่ะวิ่งปกติจนเล็บหลุดแต่ว่าแต่ก็ซ้อมไว้ก็ดีเผื่อต้องวิ่งหนี หรือว่าเรื่องที่เราเรียนเล่นมาสามารถมาใช้ไหม หรือว่า พี่หลิงอะ มันอาจจะได้ ต่อ มัน มา ก็อาจจะได้นะแบบพลิกมืออะไรอย่าง ที่ เงี้ย เราเรียนรู้มา เป็นพี่ตะวันไงเรื่องที่แล้ว แต่เข้าใจเลยนะแบบถ้าไม่โดนกับตัวไม่รู้ว่ามันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่ต้องใช้แรงเยอะ เอกพอทราบข่าวเป็นพวกนั้นนะ ไม่คือก็เห็นแล้วแหละว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็พอจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลิงก็มาเล่าให้ฟังทีหลังว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่า คือถ้าไม่โดนกับตัวไม่รู้หรอกค่ะมันน่ากลัวจริงๆคือเกิดมาเราก็ไม่เคยเจอคนวิ่งเข้าใส่เนาะนึกออกไหมแล้วพอเหมือนจะวิ่งขึ้นรถอีกมีอาวุธหรือเปล่าก็ไม่รู้มากันเป็นกลุ่มอีกอะไรเงี้ยมันน่ากลัวสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งมากเลยนะคะ แล้วก็นั่นแหละก็อย่าทำเลยค่ะ คนเขา อันที่จริงเรา รักให้พอดีดีกว่าว่าเป็น ค่ะ ใครอะไรยังไงจำได้หมด คือจำได้ มีคนออกมาเปิดอยู่นะ ใช่แต่ก็ไม่กล้าคอนเฟิร์มไงคือเราก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย เขาบางว่าแบบรักแต่แบบไม่ ก็ ก็รักให้พอดี รักให้พอดีแต่หลิงว่าอันนั้นอ่ะมันไม่ได้เป็นความรักแล้วอ่ะก็ฝากแฟนๆช่วยกันดูแลด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝากถึงคนที่ตั้งใจทำพฤติกรรมแบบนี้คือจริงๆไม่ว่าจะเป็นหลิงหรือว่าเป็นศิลปินใดๆก็ตามอ่ะก็ไม่ควรเจอเรื่องอะไรแบบนี้ ถ้ามีกฎหมายเพิ่มป้องกันเราจะดีมากเลยมันเป็นเหตุมาเป็น ความฮอตเป็นเหตุเราไม่รู้อ่ะแต่จริงๆมันก็ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครเนาะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แม้วันนั้นจะมีการ์ดดูแลอยู่ถึง 2 คน แต่สถานการณ์ก็ยังทำให้ทุกคนตกใจ ทีมงานตัดสินใจ ถ่ายคลิปเก็บหลักฐานเอาไว้ ขณะที่อีกฝ่ายก็ถ่ายคลิปเช่นเดียวกัน เพราะต่างฝ่ายต่างระแวงกัน แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะหลังจากออกจากร้านอาหาร กลุ่มดังกล่าวยังขับรถตามต่อทำให้รถของพี่หลิงต้องเปลี่ยนเส้นทางและขับรถวนไปมา เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกติดตาม ทั้งที่ปกติระยะทางจากร้านอาหารไปโรงแรม ใช้เวลาเพียงประมาณ 5 นาที แต่วันนั้นกลับใช้เวลานานกว่าปกติหลายเท่า และนี่คือช่วงที่ทำเอาหลายคนสะเทือนใจที่สุด เมื่อพี่หลิงยอมรับตรงๆว่าเธอรู้สึกกลัวจริงๆไม่รู้ว่าคนที่กำลังวิ่งเข้ามาหาจะมีเจตนาอะไร จะพกอาวุธมาหรือไม่ จะทำร้ายร่างกายหรือเปล่า จนในหัวมีความคิดเกิดขึ้นทันทีว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้างที่ใช้ป้องกันตัวได้ นี่ไม่ใช่เรื่องของการเป็นแฟนคลับอีกต่อไป แต่คือความหวาดกลัวของคนคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่ากำลังเผชิญอยู่กับอะไร เพราะต่อให้เป็นดาราก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน ที่มีสิทธิ์รู้สึกกลัว มีสิทธิ์กังวล และมีสิทธิ์ต้องการความปลอดภัย ประโยคสั้นๆของน้องออมที่กลายเป็นคำพูดแทนใจใครหลายคน ก็คืออย่าทำเลยค่ะรักให้พอดีกว่าเพียงไม่กี่คำแต่สะท้อนความรู้สึกได้อย่างชัดเจนนอกจากนี้ทั้งพี่หลิงและน้องออมยังพูดถึงอีกหนึ่งปัญหาคือการถูกมิจฉาชีพนำชื่อไปแอบอ้างเพื่อหลอกขายสินค้าและหลอกลวงแฟนคลับซึ่งสร้างความเสียหายทั้งต่อศิลปินและผู้ติดตามจึงอยากให้ทุกคนตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบก่อนโอนเงินหรือซื้อสินค้าใดๆสิ่งที่ทั้งคู่เรียกร้องเหมือนกันก็คืออยากเห็นมาตรการหรือกฎหมายที่ช่วยคุ้มครองศิลปินให้มากขึ้นเพราะปัจจุบันการคุกคามจากซาแซงเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆและหลายครั้งกว่าจะดำเนินการทางกฎหมายได้ความเสียหายก็เกิดขึ้นไปแล้วเอาเป็นว่าเรื่องนี้เจ๊ไฝต้องบอกเลยค่ะว่าการสนับสนุนศิลปินเป็นเรื่องดีการรักศิลปินก็เป็นเรื่องดีแต่ทุกความรักควร
มีขอบเขตเพราะเมื่อไหร่ที่ความชื่นชอบกลายเป็นการคุกคาม เรื่องมันไม่ใช่ความรักอีกต่อไป และไม่มีใครควรต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัว แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ มองว่าควรมีกฎหมายคุ้มครองศิลปินจากซาแซงอย่างจริงจังหรือไม่คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยค่ะถ้าชอบข่าวแซ่บข่าวไวข่าวบันเทิงเข้มข้นแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ไฝบันเทิงและกดกระดิ่งรอไว้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ